เดี๋ยวเขามีคานอถ้าให้น้ำมันเดือดกันอันนี้พอดีเมื่อใส่น้ำส้มสายชูเนาะพอดีเอาไอ้มะนาวแทนนะคะค่ะเป็นน้ำให้มันเดือดกันน้ำเดือดเป็นยังไงค่ะสบายดีทุกคนเลยค่ะช่วงนี้โรคโควิดค่ะกำลังมาแรงเนาะตอนสิเมื่อกันผมไม่ได้เมื่อตอนเพื่อนบอกเพื่อนเห็นไปแล้วนั่นทำเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นนะคะเขาไม่ขึ้นเจอท่าของประเทศเยอรมันใจกระหินเขาเห็นเยี่ยมเที่ยวบินได้ผ่อนพี่นานิดนึงแต่ว่าใช้บินบาทเท่าไม่ได้จักบาทแล้วนั่นไม่ได้ขึ้นจักบาทค่ะสลึงนึงแต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะมานี่แล้วหากกระเทียมมีใส่มันหากผักชีใส่เห็นมันหอมถ้าเขาใส่มาใส่ผักชีอะไรก็เขาหมักเอาใส่ว่ามันหอมนะใส่เขียวสูตรไทยสูตรมันเนาะหมักไทยหมักมันเอาเราว่ามันมาเขาเห็นน่ากินเป็นหนักหนาเพราะว่ายูนี่เขาจะกินเนาะเพราะว่ามันไม่ของขายคือบ้านเท่าร้านค้าว่ามีเขาทำเองทำเองทุกอย่างพวกเขาเห็นถนนเห็ดนี่ใบขึ้นสายเลยมันให้ใหญ่อยู่ผูกไว้ในสวนนี่แค่นี้แหละค่ะพอผูกมันอินพอมันขาดตลาดทั้งพักคำฟอมขาดตลาดเนี่ยนี่ปลูกไว้ในสวนมาเคี้ยกับปลูกกับพริกกับปลูกไปไม่ปลูกก็ไม่มีอินนะวันนี้ยูนี่ไปซื้อได้ยูนี่อินไปซื้อยากเพราะว่าถ้าจะเข้าไปสิเขาต้องมีรถเข็นซื้อไป2 คนพ่อแม่กับสารเขาให้มีรถเข็นให้รถเข็นมันเนาะถ้าสั่งข้างในถ้าเขาไปได้เห็นไปซื้อรถยินกับห้างกันเป็น2 เมตรเอานี่ใส่น้ำมันเดือดแล้วพวกพวกคือนี่ใส่พวกใส่ถ่านใส่วันนี้เขาไปซื้อของน้ำซื้อยากกระดาษที่สอนสูตรว่ามีมัดแซงเอาโหดพ่อมันจะออกไปทางนอกสิขันไปเห็นไปได้ข้าวคั่วค่ะขันว่าเป็นข้าวคั่วกันเขาเอาว่าเห็นไปหากันอีกอยากเข้าที่มายุ่งอย่างนี้ให้น้ำอย่างนี้สินะขันไปสิออกไปทางนอกไปซื้อยืดอินกับห้างไว้ขันว่าห้างไว้เขามันเปลี่ยนเขาพวกพนักงานเขาพวกบริการเขาดูแลอยู่หันนะนี่มองสื่อน่ากินนะไม่ใช่ไม่ยากนะวันนี้คนที่ใส่อันนี้นี่ใส่พริกไทยเอาเกลือใส่คนที่ใส่เกลือไม่ใส่หลายดอกใส่ส่วนนึงเลยนะเดี๋ยวมันสีเข้มเอาข้าวหน้าใส่2 อันนี้นี่คือสีนวลเลยเสียบนี่จะดูแลรักษาสุขภาพทุกคนนั่นเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันมาแรงค่ะแต่ว่าหันไปนี่ท่านระมัดระวังเอาพยายามล้างมือถูมาหัดบาดล้างมือรักษาพยายามค่ะเพื่อตัวเราเองเพื่อตัวเขาเองเลยมันขอที่หั่นผักไปนี่มันนี่หั่นผักนี่ไปหั่นผักหั่นร่วมๆเลยนะจะเริ่มหั่นผักบ้านท่ามันก็เงียบเพิ่งสีเราอยู่นี่เงียบบ้านภาษาไม่ใช่ว่ามีคนนะเงียบเนี่ยช่วงนี้อยู่นี่เที่ยง25 นาทีเนี่ยบ้านท่าอุทิคำเราล่ะ5 โมงแรกนะมั้ง6 โมงแรกนะมั้ง
ออกไปใช้เหยียบค่ะเหยียบแน่แล้วคนไปใช้กันหมดมิสซิลิวบริเฮ็ดงานบริษัทข่อยปกติเพราะไปเฮ็ดได้เขาสิมีใบให้เฮาใบของบริษัทเขาสิมีมาเฮาใบเขาเอิ้นใบรับอนุญาตบ่ให้เฮาไปเฮ็ดงานได้ยามตำรวจเขาตรวจเฮาสินะเขาบ่มีให้คันเขามีใบเขาแล้วเขาก็ให้เฮาไปนะเขาปล่อยเฮาไปที่บางข่อยอยู่นี่มันก็เป็นเงียบๆจักหน่อยส่วนมากมันสิเป็นทางภาคใต้หลายกว่าเพราะว่าพออยู่หั่นอากาศมันยังหนาวแล้วก็คือคล้ายๆมันคือยังไม่ใจพันเพราะว่าอยู่นี่มันสิช่วงหน้าหนาวนี่อยู่นี่มันสิมีโรคเขาเรียกว่าเขาสิมีโรคไข้หวัดนะคะเขาสิมีไข้หวัดทุกปีนะคะคนติดตายหลายเลยอยู่นี่พวกที่มันผู้เฒ่าตายว่าพวกอะไรมีพวกน้ำท่านซึ่งยังไม่คนอายุพวกน้ำท่านร่างกายแข็งแรงสิห้ามอรอดนะอันนี้ก็ปลูกปลูกที่สวนว่าเอามาใส่ร้านเสียดายไม่ใช่หนึ่งไงค่ะปลูกไม่หัวหอมมันหอมแมนมันหอมบานเท่าพอใส่ได้ยินได้กินเลยค่ะปลูกไว้ยุ่งลางนะนี่หน่อยอยู่พักมือผ้าเขานี่ไงนี่นี่หน่อยอยู่ช้ำขอมือนี่แหละนี่ค่ะข้าวเห็ดกระเทียมทานไว้เบื่อแล้วอันนี้นี่พริกผงกระเทียมอันนี้ถ้าลิ้นขวว่าหั่นเลยนะคะอันนี้น้ำซอสข้าวเก๋นะคะผู้ชายเป็นแบบนี้เนาะเก๋อันนี้ข้าวเหนียวเต้าหู้ร้อนจ้ะมันจะนิ่มๆคล้ายๆกับคล้ายๆเนื้อง่วนจ้ะนี่มันมีลูกชิ้นใส่เลยเอาฮัทดอกใส่คล้ายๆกินเนื้อง่วนจ้ะนี่เอาไปทอดให้มันเหลืองๆอันนี้น้ำซุปน้ำว่ากันเนี่ยนะคะนี่น้ำซุปอันนี้ก็ทาให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะนะไปซีลวกเส้นนี่ก็พักนี่นะคะเส้นแล้วนะคะอันนี้ผมมีกระยางผมเนี่ยนั่นลวกเส้นลวกพักนี่แหละค่ะที่บ้านเนาะที่เห็ดหยังก็มือมากเลยนะคะหมูข้าวอยากกินหมูข้าวมันนั่นหรอหมูข้าวอยากเห็นเวลาเห็ดนักกินเห็ดยังไงมาสั่นถ้าเห็ดแบบเป๊ะสั่นนะเขียวได้มาบอกเขาได้มาเห็นมันได้สูตรอยู่สูตรที่ยูทูบนะคะอยากเมืองได้หันเขาอยากเห็นข้าวเห็ดนะก็เลยอยากให้เขากันอยากให้เขาดูก่อนถ่ายน้ำห้อนกันลวกพักลวกเส้นนี่เป็นเที่ยงนะไม่เป็นเที่ยงนะนี่12:02แล้ว13:30นาทียันล่างอันนี้อันหนวดให้มันทันวันอันส่วนกระลังหยดนี้ไปเสียบบ้านเท่าดีช่วงหนาวล่างเมื่อบ้านใส่ชีวิตยินน้ำขังท่านะคะไม่เคยเสียบเขียวสั้นยินน้ำขังท่าเสียบเอาไปเที่ยวว่าสมัยสิบไปยินน้ำทะเลแค่เขาเราหามาขายน้ำทะเลเนี่ยเสียบจำแบบเป็นบ้านเท่าน่ะเสียบร้านเนี่ยอาหารมันไม่เสียบมันโซโล่มัน
มันเห็นว่าไม่เห็นว่าถึกปากเฮานะมันบ่เผ็ดถึกใจเฮาบ่อยากเมื่อบ่อยากเขาอยากขายน้ำข้างทางนะเห็นขายเอาผักขายน่ะแบบกินได้แบบเฮ้ยมองมาน้ำลายไหลหมู่เขาอยากเห็นก็เลยเฮ็ดให้เขานี่ล่ะเขาว่าเฮ็ดมาให้เบิ่งแนวจังซี่นี่เขาไปเบิ่งมาเฮ็ดจังได๋เนี่ยยินว่าซั่นอยากเบิ่งก็เฮ็ดให้เบิ่งเอาข้างนั้นเดือดเท่านั้นนะโอ๊ยปิดไฟโอ๊ยก็พอเป็นข้างนั้นเดือดค่ะเถอะนี่ถ้าเราเอาสินเอาพักใส่วันออกมาอยู่เนี่ยเอาสินใส่วันพักใส่ที่หลังเอาเส้นใส่นะคะนี่เอาพักอันนี้ใส่ไม่เป็นพักอันยังมันนี่ไม่รู้พอหูเนี่ยหรือให้หูกับหัวให้เนี่ยเอาช่วงว่าใส่มันนี่ถั่วงอกนะคะบ้านเรานิดนึงพอดีคุณสามีเป็นอยากนะไม่เห็นเป็นยินนะจะเป็นยินที่นี่เริ่มห่อนเนี่ยวกไม่วกไหนก็นั่งใบก็นั่งออกปลาห่อนมันเชื่อทุกปีนี่มันสีทะเลห่อนยังหนาวอยู่นะแต่ว่ายักษ์2ประมาณ8 องศาบางมือแล้วมือมีประมาณบางมือ2 องศาเห็นนะน้ำแข็งลงเห็นน้ำแข็งลงเขาจะเอาพริกอันนี้ใช่ป่ะน้ำพริกเผาให้มันเสียบมันนวดเราเผ็ดชอบเอาใส่เลยดูแลสุขภาพเจ้าของเนื้อค่ะอาหารเป็นอีกพยายามเอาเดียวพกติดกระเป๋ามานำเนื้อเพราะว่าช่วงนี้เราโควิดมันกำลังมาแห้งเนาะมันกำลังมาแรงแล้วเขาไปสี่ย่าเขาจะไปยับรถเข็นรถสีค่ะเอาเกี่ยวท่ามือวันอะรถเข็นแล้วมันพยายามแน่นบ่พยายามท่าแล้วพอออกมาสี่คอหรือเปล่าแล้วขึ้นมารถเท่ากับใช่เอวอีกค่ะไม่ได้ทันมีของน้ำลาดสมองสมภูมิทีนะพยายามล้างนั่นเพื่อสุขภาพตัวเองค่ะน้ำนั้นเดือดค่ะน้ำนั้นเดือดน้ำแบบนี้สีไข่สามีอิ่มร้อนเพราะว่าค่อยเห็ดกินน้ำหล่นนะสมเด็จเป็นอยากนะเป็นอยากกินผักเลยพักก็คือพวกพักพวกอะไรอยู่ในสวนเนี่ยปลูกเอาเองเพราะว่าพักอยู่บ้านเขามากเลยนะคะเพราะว่ามันแพงค่ะทรงคาน่ะมันแพงค่ะขันไฟไปสร้างถึงออกมาที่อยากนี่พักอยู่ร้านไทยน่ะพันยะเสาโม่งเขาเปิดคอยออกจากบ้านประมาณโม่งเสาเลยค่ะคุณประมาณไปโม่ง30ขันไอซ่าเนี่ยมัดอีกเสียงว่าไม่แน่ว่าไม่พักกินเลยไอ้นี่ถ้าคำความว่ามีต้นหอมว่ามีดิมัดอีกเสียงเนี่ยมันนี่น้ำห้อนน้ำมันนี่ลวกน้ำมันนี่ใจถ้าอยู่ปลูกพักปลูกยาไว้ปลูกมะเขือไว้พวกปลูกไว้มันมีนะให้หนึ่งไงอยู่พักปลูกอะไรนั่นกันหน่อยอยู่พักปลูกพักต้นมะเขือมะพร้าวกับปลูกนะคะท่านใหญ่อยู่มาเพิ่งหน้าตาก๋วยเตี๋ยวข่อยไม่เป็นไหนมาเพิ่งนี่ค่ะมาเพิ่งเนี่ยลวกเนี่ยลวกเส้นกับลวกผัก
ข้างเขาเล่นกับอย่างน้อยอยู่นี่ไฟโม่เหรอไม้สองแล้วนี่เป็นสิโอเคจะน่ามาเลยหยอกเสร็จหยอกเสร็จแล้วท่านก็จะเอานี้ใส่เลยนะจะน้ำใส่ได้มาเลยจะน้ำใส่กันกระหูแห้งนะไม่เสียน้ำเสียน้ำมันช่วยขึ้นเนื้อหมูล่ะขึ้นเนื้อม้วนนะคะนี่นะคะไม่จะออกนี่หน้าตาจะออกเป็นแบบนี้แหละค่ะวันนี้พอจะเอานี่ใส่ไว้หั่นดอกใส่ละหั่นดอกเนื้อม้วนมันไม่อยู่เส้นนะอยู่สิ่งนี้เอาใส่แบบนี้ละเอาไม่เสียบนะเอากินโหลดนะคะมาเบิ่งมานี่เสียยังเสียเนี่ยเอาทั่วดินใส่นะคะทั่วดินเนาะเอาทั่วดินใส่ผักกระเทียมเจียวเอาหน้าตาไม่จะออกแบบนี้ล่ะเอาผักอันนี้ใส่มาเนี่ยโอ้โหข้าวเหนียวผักคำบ่อมใส่บัวเล็กหน่อยเพราะว่าขาวใส่ด้วยเพื่อความหอมจะเสียบอินโลซามินี่ค่ะแล้วค่ะหนักเอาไว้เป็นแบบนี้แหละค่ะนี่แหละค่ะครั้งแรกที่กับเขานะคะไม่ครั้งแรกที่หุ่นเป็นอะไรเนี่ยหุ่นบัวหุ่นเป็นอะไรเนี่ยหุ่นมันกระเจียวใครเอาไปเพิ่นให้เพิ่นปรุงเอาเองนะคะนี่แหละค่ะThank you ขอบคุณครับฮับซ้อนอะไรเสียนี่เรามองพายุค่ะนี่เราปลูกพักอันนี้พักเกษียณน่ะปลูกให้2 ปี 3 ปีแล้วมันหมากนี่อันนี้ก็พักนี่อันนี้พักทางสายนะนั่นปลูกไม่ท่านหน่อยอยู่พักเกษียณผมว่าเด็กกินด้วยนะอันนี้ก็ไอ้พักข้าวป้อมเลยค่ะเอาไว้ใส่ยำหั่นนี่แหละเพราะอีกนูเขียปลูกเองมันปลูกมันไม่กินอะไรนี่กับปลูกเองค่ะนี่นะไม่ปลูกอันนี้นะไอ้นี่เขาเห็นหัวทิ้งไข่บ่อันนี้นะคะไม่ได้ค่ะยูทีไม่แห้งสูงทุกคนนะคะดูนะสุขภาพอย่างของสูงทุกคนนะคะไม่ได้